บางเทื่อหัวหน้านี่ได้เป็นลูกน้องพุ่นเป็นอย่างคือเอาคนขี้คร้านคนขี้คร้านนี่มันฮู้วิธีเฮ็ดเวียกได้ขมุดตอนนี้ไอ้โชคหาพนักงานนี่บ่ได้นี่เอ้าร้านอยากได้คนแบบใดโอ้ก็ต้องอยากได้คนมีความรู้เนาะมีระดับการศึกษาแล้วก็รู้มั่นเฮ็ดเวียกเก่งสินะฮู้อย่าไปเอาคนนั้นน่ะอ้าวเป็นหยังคนมีความรู้หั่นน่ะบางเทื่อหัวหน้ามันหยังเขาเที่ยงหัวหน้าพุ่นใดดีบ่ดีนะเขาคุมหัวหน้าเฮ็ดเวียกพุ่นใดบางเทื่อหัวหน้านี่ได้เป็นลูกน้องพุ่นบ่ดีบ่เอาคนแบบนี้นะคนดุมั่นนะนี่ก็เฮ็ดเวียกเรื่อยๆเฮ็ดเวียกเรื่อยๆนะเขาก็ขอเงินเดือนเพิ่มอีกมันก็ซักไปจะล้นละลายได้บัดนั้นบริษัทน่ะบ่เอาอ้าวแล้วเฮาสิเอาคนแบบไรซั่นเอาคนขี้คร้านเนาะเป็นหยังคือเอาคนขี้คร้านคนขี้คร้านนี่มันฮู้วิธีเฮ็ดเวียกได้เฮ็ดไวแล้วไวมันก็ฟ้าไปนอนเฮ็ดไวแล้วไวมันก็ฟ้าไปนอน